สวัสดีครับทุกๆคนที่กำลังฟังเรื่องเล่าของผมอยู่จริงๆผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเรื่องของผมจะได้ถูกนำมาเล่าไหมแต่ยังไงก็ฝากเจ้าของช่องเล่าเรื่องผีพิจารณาด้วยนะครับเพราะผมตั้งใจอยากจะเล่าและตั้งใจเรียบเรียงสิ่งที่ได้เจอมาอย่างดีที่สุดเลยครับผมชื่อบาสนะครับผมเป็นผู้ชายที่ใช้ชีวิตตามแบบแผนอย่างที่คนส่วนใหญ่มักจะทำกันคือเรียนจบหางานทำและวางแผนอนาคตครับแฟนของผมชื่อดาเราคบกันตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วและตัดสินใจจะแต่งงานกันในช่วงก่อนเกิดโรคระบาดครับแต่พอโรคระบาดเกิดขึ้นทุกอย่างที่วางแผนไว้ก็เลยต้องหยุดชะงักไปก่อนซึ่งช่วงนั้นผมกับดาก็ใช้ชีวิตห่างกันพอสมควรแต่ก็ยังติดต่อหากันอยู่ตลอดจนพวกเราฝ่าฟันและผ่านช่วงเวลาที่รอคอยมาได้และถึงเวลาที่งานแต่งของผมกับดาจะได้มีขึ้นจริงๆสักทีต้องบอกก่อนเลยครับว่าผมเพิ่งจะผ่านการเป็นเจ้าบ่าวมาเมื่อไม่นานนี้เองและนั่นแหละครับมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมได้พบเจอกับเรื่องที่ผมคิดว่ามันหลอนมากๆช่วงก่อนวันแต่งงานประมาณ2 วันผมกับเพื่อนสนิทอีก2 คนนั่นก็คือยุทธกับจิมตั้งใจกันไว้ว่าเราจะไปเมากันให้สนั่นสละความโสดที่ผมกำลังจะเสียไปเพราะ2 คนนี้พวกเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมเลยครับพอผมจะแต่งงานทั้งทีก็เลยจัดให้ผมเต็มที่เลยแต่ผมก็ย้ำกับเพื่อนทั้ง2 คนนะครับว่าผมไม่อยากมีปัญหาเรื่องผู้หญิงและไม่ต้องการให้มีผู้หญิงคนไหนมาร่วมฉลองการสละโสดของผมคืนนั้นก็เลยเป็นคืนของชายโสด3 คนที่ได้เจอกับเรื่องหลอนๆที่จำกันมาจนถึงทุกวันนี้และยังพูดถึงกันไม่หยุดเวลาที่ได้เจอหน้ากันครับก่อนวันแต่งงานในช่วงเวลากลางวันผมกับเพื่อนก็ขับรถกันไปเที่ยวน้ำตกที่อยู่ใกล้ๆกับจังหวัดที่เราอยู่เรียกว่าย้อนวัยกันอย่างสนุกสนานเลยครับก่อนจะขับรถกลับเข้ามาในตัวเมืองแวะกินข้าวและซื้อเครื่องดื่มไปดื่มกันต่อที่บ้านของยุทธมันเป็นหนุ่มโสดที่เอาจริงๆแล้วฐานะของมันก็เป็นคนมีเงินมาตั้งแต่ที่ผมรู้จักกันแล้วตัวมันเองก็เป็นคนที่ขยันมากและที่พวกเราไปกันก็คือหมู่บ้านจัดสรรที่ยุทธมันเป็นคนจัดตั้งโครงการหมู่บ้านนี้ขึ้นมาครับเฮ้ยไม่มีคนอยู่เลยนี่หว่ายังสร้างไม่เสร็จสักหลังใช่แต่บ้านตัวอย่างเสร็จแล้วกูจะพาพวกมึงไปดื่มกันที่นี่แหละแล้วเดี๋ยวกูค่อยเรียกแม่บ้านมาทำความสะอาดพวกมึงเต็มที่ได้เลยมึงจะให้เต็มที่อะไรขนาดนั้นมีแค่กูมึงไอ้บาส3 คนมันจะได้สักแค่ไหนกันเชียววะถ้ามีคนอื่นไปด้วยเป็น10ก็ว่ากันไปอย่าง จิมมันเริ่มจะเมาแล้วล่ะครับในตอนนั้นเพราะมันเลือกที่จะดื่มเบาๆมาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ร้านอาหารอีสานที่พวกเราชอบไปนั่งกินกันตั้งแต่วัยรุ่นผมกับยุทธเลือกที่จะดื่มน้ำเปล่ากันก่อนเพราะกลัวว่าจะไม่มีใครขับรถแต่ก็นั่นแหละครับบอกตรงๆว่าผมเองก็อยากจะเมาในพื้นที่ส่วนตัวเช่นที่บ้านมากกว่าที่จะอยู่ข้างนอกพอใกล้วันแต่งงานแล้วผมไม่อยากให้มีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นก่อนที่จะใกล้ถึงบ้านตัวอย่างในหมู่บ้านจัดสรรของยุทธดาก็โทรมาหาผมก็รายงานไปตามปกติอย่างที่เคยทำเพราะผมเชื่อว่ามันดีกว่าที่เราจะปกปิดหรือไม่บอกอะไรตรงๆเผื่อมีเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นมาจะได้รับการช่วยเหลือได้ทันพอผมวางสายไปรถของยุทธก็เลี้ยวเข้าไปตามซอยที่ตรงไปยังบ้านตัวอย่างที่เปิดไฟสว่างเด่นให้เห็นแต่ไกลแต่จิมมันก็มีอาการแปลกๆหันไปมองยุทธแล้วก็หันมามองผมที่นั่งอยู่ข้างหลังด้วยสีหน้างงๆและดูเหมือนมันจะมีคำถามจนผมอดสงสัยไม่ได้มีอะไรวะไอ้จิมทำหน้าอย่างกับเห็นผีผมจำได้เลยครับว่าผมพูดออกไปอย่างนั้นจริงๆหรือว่าจะเป็นผีวะไหนมึงบอกบ้านยังไม่เสร็จไม่มีใครมาอยู่ทำไม2 ข้างทางกูเห็นคนยืนจ้องพวกเราเต็มไปหมดเลยวะไอ้จิมมึงพูดอะไรเนี่ยไม่มีใครทั้งนั้นกูขับรถผ่านเป็น10 รอบมันนอนเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่เห็นจะมีใครเลย
มึงอย่ามาน้ำเสียงของยุทธจริงจังมากแต่บอกตรงๆว่าผมเองไม่กล้าพูดอะไรเพราะร่างกายมันก็ขนลุกขนชันขึ้นมาทันทีที่ได้ยินจิมพูดแบบนั้นพอรถมาจอดที่หน้าบ้านยุทธกับจิมถึงได้เลิกเถียงกันและต่างคนต่างก็ลงจากรถไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนจะหยิบลังเครื่องดื่มช่วยกันเอาของเข้าบ้านเดินชนแกล้งกันเหมือนไม่ได้เถียงกันจะเป็นจะตายมาก่อนหน้านี้ส่วนตัวผมเองก็ลงจากรถแล้วอะไรก็ไม่รู้ดลใจให้ผมหันไปมองทางที่พวกเราผ่านมามันมืดมากไฟข้างถนนในหมู่บ้านติดไว้ห่างๆกันเพราะยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการบ้านรอบๆก็ยังเป็นโครงที่ยังสร้างไม่เรียบร้อยดีบางหลังชั้นบนยังเปิดโล่งบางหลังถึงจะสร้างเสร็จดีแล้วแต่ก็ยังไม่มีหน้าต่างและในตอนนั้นเองที่ทำเอาผมตัวแข็งไม่กล้าจะเดินไปไหนเพราะผมได้เห็นว่ามีหัวของใครบางคนห้อยลงมามองที่หน้าต่างจากบ้านข้างๆกันผมขนหัวลุกรู้สึกได้เลยว่าใจของผมมันเต้นแรงมากจนผมนึกว่าจะทะลุออกมาจากอกเลยล่ะครับผมรู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออกจนยุทธมันเรียกผมเสียงดังสติผมถึงได้กลับคืนมาเมื่ออะไรวะไอ้บาสรีบเข้าบ้านดิฝนทำท่าจะตกแล้วเนี่ยจริงอย่างที่อายุธมันบอกครับเพราะพอผมกับมันเข้าบ้านมาได้ไม่ถึง5 นาทีฟ้าก็ร้องดังพร้อมกับฝนหาใหญ่ที่ตกลงมาถึงผมจะไม่แน่ใจว่าจินตนาการไปเองหรือเปล่าแต่เพราะภายในบ้านมันตกแต่งดูดีมากทำให้ผมลืมเรื่องก่อนหน้านี้ไปเลยมัวแต่ตื่นเต้นกับของดีๆที่มีอยู่ในบ้านโดยเฉพาะโต๊ะพูลที่อยู่ตรงกลางห้องนั่งเล่นซึ่งเป็นอะไรที่พวกเราชอบกันมากๆปาร์ตี้หนุ่มโสดแบบสบายๆเริ่มขึ้นทันทีที่เสียงเพลงเปิดสู้กับเสียงฝนผมยุทธและจิมก็เล่นพูลกันอย่างสนุกสนานพร้อมกับเครื่องดื่มที่ส่งเข้าปากไม่หยุดจนผมเริ่มรู้สึกมึนและคนที่ไม่ไหวคนแรกเลยก็คือจิมครับมันดื่มเอาเหมือนกับว่ามันเป็นคนสละโสดซะเองจนสุดท้ายมันก็นอนเมาอยู่ที่โซฟาผมเองก็เริ่มจะไม่ไหวเหมือนกันแล้วแต่ยุทธมันก็ชวนให้ผมออกไปสูบบุหรี่ด้วยกันที่หน้าบ้านซึ่งมีพื้นที่มากพอที่จะยืนหลบฝนสูบบุหรี่ได้ครับผมกับยุทธสูบบุหรี่กันไปสักพักคุยกันถึงเรื่องชีวิตเป้าหมายและอนาคตตามประสาวัยที่เริ่มเปลี่ยนไปก่อนที่ผมจะได้เห็นในสิ่งที่ผมเริ่มแน่ใจแล้วว่ามันอาจจะเป็นผีจริงๆมึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหมวะผมไม่ได้ถามยุทธนะครับแต่อายุธต่างหากที่เป็นคนถามผมสีหน้าของมันตอนที่หันมามองผมดูจริงจังมากก่อนจะหันไปทางบ้านตรงข้ามที่ยังสร้างไม่เสร็จผมหันหน้าไปมองตามแล้วมือผมที่คีบบุหรี่อยู่มันก็หมดแรงไปเลยครับเพราะผมแน่ใจมากๆว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนั้นมันเป็นเหมือนเงาของใครก็ไม่รู้เรียกได้ว่าเป็น10คนเลยครับยืนเรียงกันแล้วจ้องมองมาที่ผมกับยุทธผมได้แต่ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ยุทธมันดึงแขนให้ผมเดินกลับเข้าบ้านไปด้วยกันด้วยท่าทางตื่นๆแบบตกใจอย่างเห็นได้ชัดอีบาสยืนทำอะไรวะรีบเข้ามาผมรีบเดินไปตามแรงแขนของยุทธที่ดึงผมกลับเข้าบ้านไปก่อนที่ยุทธมันจะรีบเดินไปปลุกให้จิมมันตื่นไอ้จิมตื่นขึ้นมาแบบงงๆก่อนที่มันจะทำท่าสะดุ้งตกใจทำเอาผมกับยุทธตกใจตามไปด้วยอะไรเนี่ยพวกมึงไปพาใครมาวะเต็มบ้านไปหมดไอ้จิมมีใครที่ไหนวะมีกูมึงไอ้บาสแค่3 คนไอ้ยุทธเพราะกูบอกใช่ไหมว่ามีกันแค่3 คนมันไม่ค่อยสนุกมึงเลยพาใครก็ไม่รู้เข้ามาเนี่ยแต่เบียร์ที่กูซื้อมาต้องหานะเว้ยผมหันไปมองหน้ายุทธแล้วมองไปรอบๆก็ไม่เห็นใครเลยครับแต่พอหันกลับไปมองที่ประตูหน้าบ้านผมกลับรู้สึกว่าเงาของพวกคนที่อยู่บ้านตรงข้ามนั้นกำลังใกล้เข้ามาก่อนที่ผมจะตกใจจนล้มหงายหลังไปไม่รู้ว่าเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์หรือเปล่าแต่ที่รู้เพราะผมมองพื้นกระเบื้องที่สะท้อนเงาได้
ผมกลับเห็นเงาของคนเยอะแยะเต็มไปหมดไอ้ยุทธรีบออกไปที่อื่นกันเถอะผมลุกขึ้นแล้วไปดึงเสื้อยุทธให้ออกไปด้วยกันโดยไม่สนใจเลยว่าจิมมันจะเมาแค่ไหนยุทธมันก็ลังเลใจแต่สุดท้ายมันก็บอกผมว่าให้พาจิมไปด้วยกันไอ้จิมมันเมามากจนเดินแทบไม่ได้สุดท้ายก็กลายเป็นผมกับยุทธที่ต้องช่วยกันแบกจิมออกมามันทุลักทุเลพอสมควรเลยครับเพราะตอนนั้นฝนตกด้วยยุทธมันก็ไม่ได้ล็อกบ้านหรือปิดประตูครับปล่อยทิ้งไว้แบบที่ไม่กลัวเลยว่าถ้ามีโจรเข้ามาอะไรจะหายไปบ้างเพราะในตอนนั้นผมรู้ดีว่าความกลัวที่ได้เจอกับผีมันทำให้ตะเลิดอยากจะรีบหนีไปจากตรงนั้นก่อนที่จะคิดถึงเรื่องอะไรเลยครับอีกอย่างถึงจะมีข้าวของหายไปยุทธมันก็คงไม่ได้สนใจมากอยู่แล้วจนเราออกมาจากหมู่บ้านจัดสรรและมาถึงที่ถนนใหญ่ยุทธมันก็แวะจอดรถที่ปั๊มพวกเรา3 คนตัวเปียกกันพอสมควรแต่ก็ลงจากรถไปไม่ได้เพราะว่าฝนยังคงตกหนักอยู่ยุทธมันได้แต่เบาแอร์ลงแล้วหันมามองหน้าผมเรา2 คนนึกย้อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้โดยที่จิมมันก็ยังเมาหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับหรือจะเป็นเพราะว่าไอ้จิมมันพูดอะไรแบบนั้นออกไปวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่กูก็ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยว่ะก่อนสร้างหมู่บ้านมึงไม่รู้เหรอวะว่าที่นั่นเคยเป็นที่ดินอะไรมาก่อนรู้แต่กูก็ให้คนมาทำพิธีถูกต้องแล้วนะเว้ยมึงก็เห็นกูไปนอนเป็นอาทิตย์แล้วแต่ไม่เคยเจอพอไอ้จิมทักเท่านั้นแหละแม่งยกขบวนกันมาตรึมเป็นเวลามากกว่า1 ชั่วโมงเลยครับที่ยุทธกับผมนั่งอยู่ในรถเงียบๆหลังจากจบบทสนทนาที่ค่อนข้างแน่ใจว่าพวกเราเจอดีเข้าให้แล้วจากคำพูดพล่อยๆของจิมที่เมาไม่รู้เรื่องและไม่ได้สติอยู่ในตอนนี้จนจิตใจเริ่มสงบลงผมกับยุทธก็ตกลงกันว่าจะกลับไปนอนกันที่บ้านของผมครับเรากลับมาถึงบ้านของผมในช่วงประมาณเกือบจะตี 5ซึ่งดาก็ตื่นแล้วครับตามปกติที่ดาจะชอบตื่นมาทำบุญตักบาตรในช่วงวันหยุดผมเองก็เล่าให้ดาฟังหมดทุกอย่างดาเลยชวนผมกับยุทธให้ไปล้างหน้าก่อนที่จะให้ไปตักบาตรด้วยกันส่วนจิมมันก็ยังเมาหลับอยู่ในบ้านของผมโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจนถึงเวลาเที่ยงกว่าที่มันจะตื่นผมกับยุทธก็เลยเล่าให้มันฟังส่วนจิมเองมันก็บอกว่าไม่ใช่มันไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่มันกลัวจนไม่รู้จะทำอะไรเพราะพอยุทธยืนยันออกไปว่ามีแค่พวกเรา3 คนจริงๆจิมมันก็เห็นว่า1 ในคนพวกนั้นคอหลุดลงมาจากบ่ามันเลยแกล้งเมาหลับไปอีกรอบโดยที่ไม่สนใจอะไรแล้วเพราะกลัวมากและก็คิดว่าถ้ายุทธกับผมทิ้งไปจริงๆมันก็คงจะแกล้งทำเป็นหลับไปจนถึงเช้าคนเดียวอยู่ตรงนั้นแน่ๆแต่ก็โชคดีที่สุดท้ายแล้วผมกับยุทธก็ยังช่วยกันแบกมันออกมาโธ่เว้ยมึงนี่นะไอ้จิมรู้งี้ก็ปล่อยให้แม่งอยู่กับผียันเช้ายุทธบ่นเสียงดังแต่สุดท้ายพวกผมก็หัวเราะกันครับเพราะยังไงต่อให้ผมกลัวมากจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะทิ้งจิมเอาไว้หรอกครับก็คงตัดสินใจกลับมาพาจิมไปด้วยกันอยู่ดีและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องหลอนๆที่ผมได้เจอก่อนวันแต่งงานของผมครับและยุทธเองมันก็จัดพิธีทำบุญครั้งใหญ่หลังจากผ่านงานแต่งของผมไปทุกวันนี้หมู่บ้านจัดสรรของยุทธก็ขายออกไปหมดทุกหลังแล้วผมเองก็ได้แต่หวังว่าคนที่ซื้อบ้านไปจะไม่ได้เจออะไรแต่คิดว่าก็คงไม่มีใครเจออะไรหรอกครับเพราะไม่มีข่าวลือหรือเรื่องเล่าอะไรที่น่ากลัวอีกเลยหลังจากเหตุการณ์ที่ผมกับเพื่อนได้เจอนั้นสวัสดีครับ